หลังจากที่เราไปเที่ยวทะเลมานะคะอย่างที่เพื่อนเห็นหน้าคลิปเมื่อกี้นี้นะคะนิ้งได้มีการไปเที่ยวทะเลมานะคะก็หลังจากที่กลับมาเนี่ยก็จะได้ประสบพบเจอกับปัญหาในเรื่องของการผิวแห้งผิวหมองคล้ำผิวดำผิวไม่แดดต่างๆนะคะเดิมทีผิวของนิ้งเนี่ยก็เป็นผิวที่แห้งแล้วก็ขาดน้ำอยู่แล้วนะคะก็หลังจากที่ไปเที่ยวทะเลมาเนี่ยผิวมันก็เลยมีการแห้งขาดน้ำมากหนักเข้าไปใหญ่เลยวันนี้นิ้งก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีหรือว่าเทคนิคเนี่ยว่าทำยังไงใช้อะไรบ้างนะคะที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาคืนสู่สภาพเดิมนะคะและนี่คือสิ่งที่นิ้งใช้นะคะที่จะทำให้เราเนี่ยกลับมามีผิวที่ดีแล้วก็คืนสู่สภาพเดิมได้อย่างรวดเร็วนะคะMindful Collagen จาก Etude House นะคะจะบอกว่าแพ็กเกจทุกคนมีความแบบโซคิวมากน่ารักมากๆเขาบอกว่าแพ็กเกจตัวนี้เนี่ยนอกจากที่เขาจะน่ารักแล้วเนี่ยแล้วเขาก็ยังรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยแพ็กเกจเขาจะย่อยสลายง่ายนะคะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะน่ารักมากๆจะเป็นแบบว่าสีชมพูแบบละมุนตุ้นมากๆสำหรับซีรีส์นี้นะคะเขาจะเด่นในเรื่องของการเติมคอลลาเจนให้กับผิวนะคะหรือว่าเป็นการเติมน้ำให้กับผิวนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของซูเปอร์คอลลาเจนนะคะแล้วก็จะมีอนุภาคที่เล็กมากๆแล้วก็ละเอียดมากๆนะคะอุดมไปด้วยมอยเจอไรเซอร์ที่เข้มข้นมากๆทุกคนเขาจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวของเรามีความเนียนเด้งแล้วก็ฉ่ำน้ำนะคะนอกจากนั้นนะคะเขายังมีส่วนผสมของดอกไวท์ลูปินนะคะเป็นพืชที่เติบโตในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายนะคะซึ่งเมล็ดของดอกไวท์ลูปินเนี่ยเขาจะอุดมไปด้วยโปรตีนนะคะแล้วก็ยังจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวของเราได้ดีมากๆเขาเป็นคอลลาเจนวอเตอร์นะคะที่จะสามารถซึมเข้าสู่ผิวของเราได้ดีแล้วก็ได้ลึกถึง 80% เลยทุกคนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นคอลลาเจนที่ทำมาจากปลากระพงแดงนะคะหรือว่าปลาทะเลน้ำลึกนั่นเองนะคะซึ่งจะแตกต่างจากคอลลาเจนทั่วไปที่มีอนุภาคที่ใหญ่นะคะการซึมเข้าสู่ผิวของคอลลาเจนทั่วไปเนี่ยเขาจะสามารถซึมได้แค่ 2% นะคะนอกนั้นเนี่ยกองไว้บนหน้าค่ะไม่ซึมเข้าสู่ผิวจะไม่มีประโยชน์ต่อผิวของเรานะคะแต่ว่าคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยเขาจะสามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวของเราได้ถึง 80% คือเยอะมากๆนอกจากนั้นนะคะคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยนอกจากที่จะเติมน้ำให้กับผิวของเรานะคะเขายังช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยได้ดีมากด้วยนะคะสำหรับผิวของนิ้งนะคะเป็นผิวที่แห้งแล้วก็ไม่แดดในตอนนั้นนะคะก็ตัวนี้เนี่ยนอกจากที่เขาจะเติมคอลลาเจนให้กับผิวของเรานะคะเขายังช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยได้ดีมากๆด้วยนะคะจริงๆแล้วคอลเลคชันนี้นะคะเขามีด้วยกันทั้งหมด6สูตรนะคะแต่ว่าที่นิ้งมีอยู่ตอนนี้เนี่ยมีด้วยกันแค่3สูตรนะคะสำหรับตัวแรกนะคะจะเป็นเอสเซนนะคะตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่คล้ายๆกับเฟิร์สแคร์ที่เราเคยเห็นตามทั่วไปก็จะเป็นเนื้อเซรั่มสูตรเซรั่มแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นสูตรเอสเซนนะคะก็จะเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวของเราดีมากๆตัวนี้เนี่ยนิ้งจะชอบเอามาทาก่อนที่จะทาตัวอื่นสำหรับตัวที่2นะคะจะเป็นไอครีมนะคะ Mindful Collagen นะคะตัวนี้เนี่ยจะเติมร่องลึกใต้ตาของเราได้ดีมากๆนะคะแล้วก็จะลดอาการหมองคล้ำด้วยนะคะเติมคอลลาเจนใต้ตาก็จะแบบว่ามีตาที่สดใสดูไม่ง่วงนะคะสำหรับตัวที่3นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Mindful Cream Collagen นะคะตัวนี้เนี่ยจะช่วยเติมความชุ่มชื่นให้ผิวของเราฉ่ำน้ำได้ถึง100 ชั่วโมงเลยทุกคนถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะพอเรามีผิวที่อิ่มน้ำนะคะมีผิวที่สุขภาพดีนะคะการแต่งหน้าหรือว่าการเกลี่ยรองพื้นของเราเนี่ยก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะทำให้เวลาที่แต่งหน้าออกมาเนี่ยจะดูสดใสดูผิวอิ่มน้ำนะคะดูไม่เป็นผิวที่แคร็กแล้วก็แห้งนะคะเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆจากดอกกุหลาบด้วยนะคะทั้ง3สูตรนี้เนี่ยเขาเป็นสูตรมอยเจอไรเซอร์นะคะที่มีส่วนผสมของซูเปอร์คอลลาเจนวอเตอร์ทุกคนก็จะสามารถเติมความชุ่มชื่นให้ผิวของเราได้ดีแล้วก็ลึกมากๆนะคะแล้วก็เจ้า Mindful Collagen ตัวนี้นะคะปราศจากส่วนผสมที่เป็นอันตรายนะคะเพราะว่าเขาตรวจสอบแล้วนะคะจากคลินิกทางด้านผิวหนังนะคะว่าปลอดภัยมากๆนะคะผิวแพ้ง่ายผิวเบาบางสามารถใช้ได้เลยนะทุกคนสำหรับ Mindful Collagen ตัวนี้นะคะก็เหมาะกับนิ้งมากๆนะคะอย่างที่บอกว่าไปเที่ยวทะเลมานะคะก็จะประสบพบเจอกับปัญหาในเรื่องของการผิวแห้งผิวขาดน้ำผิวไม่แดดนะคะอันนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเติมคอลลาเจนให้กับผิวให้ผิวของเราเนี่ยฟื้นฟูได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะนอกเหนือจาก3ตัวนี้นะคะจริงๆแล้วเขาก็ยังมีเจ้าตัวโทนเนอร์นะคะแล้วก็ Emulsion นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น Deep Cream นะคะเพื่อนๆเนี่ยก็ลองเข้าไปดูในช็อป Etude นะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะที่จะเหมาะกับผิวของเรานะคะต้องบอกเลยว่าเจ้าตัว Mindful Collagen เนี่ยคือยืนหนึ่งมากๆในเรื่องของการเติมคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ
โอเคก็ไมฟูคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นไอเทมเด็ดของนิ้งในตอนนี้นะคะที่จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวให้ผิวกลับมาสู่สภาพเดิมนะคะและนี่ก็คือไอเทมเด็ดของนิ้งในตอนนี้เลยนะคะเจ้าไมฟูคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยถือว่ายืนหนึ่งนะคะอย่างที่บอกนะคะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้นิ้งด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย